อะไรคือสัญญาณใหญ่ๆของวันกิยามะห์ครับสัญญาณมีสองอย่างเขาเรียกว่าสัญญาณเล็กกับสัญญาณใหญ่เล็กเรียกว่าซูกรอใหญ่เรียกว่ากุบรอซอกีรกับกะบีรนั่นแหละเล็กกับใหญ่อะไรนะอาลามาตใหญ่เนี่ยนะเครื่องหมายใหญ่ของวันกิยามะห์ก็คือจะมีควันเกิดขึ้นมีทั้งหมด10 ข้อด้วยกันแต่จำไม่หมดลืมไปละแล้วก็จะมีสัตว์โผล่มาโผล่จากดินนะเขาเรียกว่าสัตว์เนี่ยดาบตุลอาร์ดิสัตว์สามารถพูดได้ด้วยจะโผล่ขึ้นมาจากที่นครมักกะเนี่ยระหว่างกะบะกับบ่อน้ำซำๆกะบะกับบ่อน้ำซำๆเนี่ยสัตว์จะโผล่ขึ้นมาแล้วสัตว์ตัวนี้เนี่ยวิ่งไวมากเลยไปทั่วโลกพูดได้ด้วยแล้วก็ที่มือจะมีนั่นจะมีประทับตามีแหวนเนี่ยไปประทับตาที่หน้าผากบางทีบ้านหนึ่งมี2 ศาสนามีมุสลิมอิสลามกับพุทธอยู่ด้วยกันไม่รู้ว่าเห็นมาต่างคนต่างอยู่นี่แหละทับตาหน้าผากเป้ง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 หมดเลยแล้วก็เรียกร้องสัตว์ตัวนี้เรียกร้องให้เข้าให้ปฏิบัติตามอัลลอฮ์เรียกร้องให้เชื่ออัลลอฮ์ให้อิมานต่ออัลลอฮ์ให้อิมานต่อนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นสัญญาณแล้วก็ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วก็นักวิทยาศาสตร์วิจัยแล้วโอกาสที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกมีสูงมากครับไอ้คนที่วิจัยรับอิสลามกันไปแล้ว แต่คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องเหล่านี้ไม่ได้ใส่ใจก็เลยไม่รู้ว่าอิสลามเนี่ยสอนอะไรบ้างฉะนั้นมีอาลามัดเรื่องก่อนวันกิยามะห์10 รายการนั่นเล่ากัน2-3 รายการก่อนเพราะมันจำไม่ได้นะบางทีก็ลืมไปแล้วนะตกลงว่าอาลามัดมีไหมมีครับใหญ่กับเล็กไอ้เล็กจะเกิดแล้วตอนนี้เกิดแล้วเกิดเกือบหมดแล้วแหละเยอะแล้วต้องรออะไรนะอาลามัดใหญ่ถ้าอาลามัดใหญ่ถ้าดวงอาทิตย์คานที่ตะวันตกเมื่อไหร่นะใครจะรับอิสลามอัลลอฮ์ไม่รับแล้วนะหมดสิทธิ์แล้วนะถ้างั้นเองยังเปิดโอกาสอยู่ตอนนี้รีบมารับซะอีก7 ปีข้างหน้าในอเมริกาจะมีคน1/2ของประชากรเป็นมุสลิม